สวัสดีครับผมช่างแม็กจากร้านสบายทีสวิตนะครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนแบต iPhone 6s นะครับผมเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูวิธีเปลี่ยนกันไปนะครับ
ำการเช็คเครื่องครับตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้าตรงนี้ครับถ้าใดสนใจนะครับก็ติดต่อทางเพจสมาร์ทหรือว่าทางไลน์ Facebook ได้ครับผมสอบถามอาการกันได้ครับตรงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ